เบิ่งพี่น้องล่มหมู่บ้านตอนแรงๆต้นกล้วยข่อยล่มไปต้นหนึ่งพี่น้องเอ้ยกำลังสิถอกกำลังสิออกปีกำลังสิออกหวีเนาะจ้ะนี่ล่มจอยสิได้กินบ่เนาะนี่เนาะว่านพี่สาวข่อยแล้วก็เอาไปเห็ดมุกใส่เขียดเนาะหัวปีเนาะอืมลมแห้งหลายกระดอคนต้นนี้ก็จักสิได้กินจะบ่พี่น้องต้นใหญ่ก็มูเพิ่น